สวีดัสสวัสดีผมNiKy TVวันนี้มางานที่2ครับเขตห้องการเจาะเลือดครับจะมีโรคระบาดโควิด19แห้งมากครับผมเพราะว่าโรงพยาบาลผมว่าบ้านเฮาบ่นิ่งนอนใจครับผมได้รับมอบหมายให้เฮ็ดตู้กับบ่เชิงว่าตู้ครับน่าจะเป็นห้องกั้นเจาะเลือดครับเพื่อจะลดภาวะเสี่ยงของบุคลากรทางการแพทย์ของบุคลากรทางการแพทย์เพราะว่าเขาต้องซอยหลายชีวิตลุยเลยครับออกเลยครับอันนี้มันเป็นเฮ็ดเป็นห้องกั้นใหญ่จังไงครับมันเป็นเซสซันแอร์ต้องเฮ็ดให้รัดกุมและรอบคอบเข็มเฮ็ดกับเดี่ยวออโต้ครับAnd love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on. Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับเฮ้ยยังไงยังไงตัวกล้องไม่เข้าเราก็ใช้เวลาไปทั้งหมดตั้งแต่บ่าย 3นะครับเฮ้ยกี่นาทีแล้ว5 โมง 6 โมง ทุ่ม 1 ทุ่ม 3 ทุ่มก็6 ชั่วโมงกับอีก20 นาทีนะครับ6 ชั่วโมง 20 นาทีครับผม